เวลาป้อซ้อมเวทเนี่ยมันจะเริ่มจากการที่เราทำเซอร์กิตก็จะมี12ฐาน12ฐานคุณพระมันจะมีแบบจุดขีดสุดของเราอ่ะของป้อเนี่ยใช้การวัดชีพจรมันก็จะมีสูตรคำนวณออกมาว่าอยู่ในระดับเปอร์เซ็นต์ที่เท่าไหร่ถ้า90แปลว่าสุดแล้วแต่ถ้าเราจะเพิ่มความหนักไปอีกก็คือเราต้องวิ่งถ้าเกินกว่านี้ก็คือหัวใจจะกระเด็นออกมาแล้วประมาณนั้นแต่การซ้อมก็จะเป็นเหมือนหัวใจจะกระเด็นอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วแมตช์นั้นก็คือแข่งไม่จบก็แข่งไม่จบใช่ค่ะพอผ่าเสร็จปุ๊บก็ไม่ได้เดิน3เดือนค่ะตอนผ่าไม่กลัวตอนผ่ากลัวแค่ตอนบล็อกหลังอะคือเขาบล็อกด้วยหลับด้วยแต่ป้อน่ะบอกว่าถ้าจะบล็อกหลังอะป้อขอหลับก่อนนะแต่เขาให้ป้อเอียงรอป้อก็กลัวตั้งแต่ตอนเอียงรอแล้วแต่มันฟินนะวางยาใช่ค่ะมันอยู่ดีมันไปเลย เรื่องของแฟนๆเนี้ยเราก็เข้าใจว่าเขาอยากให้เราได้เราเองก็อยากได้เรารู้ตัวเองอยู่แล้วว่าเราอยากได้เหมือนกันบางทีก็แบบตั้งใจซ้อมมากๆแล้วพอแข่งแบบรอบชิงเราแพ้แบบแต้มเดียวอย่างเงี้ยแค่2แต้มอ่ะบางทีเหมือนเราแบบเฟลไปเลยมีโปรแกรมที่แบบว่าจะต้องพูดคุยกันบรีฟกันอะไรเงี้ยกับนักจิตวิทยาอะไรเงี้ยมีไหมคะก่อนแข่งเนี้ยก็มีคุยกับนักจิตวิทยาบ้างค่ะในเรื่องจิตใจเนี่ยมันยากกว่าเรื่องของร่างกายมันยังฝึกได้แต่สภาพจิตใจด้วยอะไรเงี้ยเราอาจจะจัดการตัวเองยังไม่ดีพอเราซ้อมมาตลอดแต่ถ้าแบบหยุดแค่แบบ 3-4 วันอย่างเงี้ยคือเหมือนรู้ได้เลยว่าแบบดรอปลงถ้าเราแบบไม่ทำอะไรเลยมันเหมือนจะต้องเมนเทนตัวเองอยู่ตลอดเวลามันวนอย่างนี้มาก็เกินครึ่งชีวิตเราแล้วค่ะเบื่อไหมOn the way with ชมวันนี้นะคะเราจะมาคุยกับป้อนะคะซึ่งก็มีดีกรีเป็นนักกีฬาแบดมินตันอันดับ6ของโลกนะคะแล้วก็เพิ่งจะกลับมาจากที่โอลิมปิกหมาดๆเลยด้วยนะคะวันนี้เราก็จะมาคุยในเรื่องที่ว่าเส้นทางการที่จะมาเป็นนักแบดมินตันทีมชาติเนี่ยฝึกมายังไงนะคะแล้วก็ทุกวันนี้เนี่ยตารางการฝึกซ้อมไลฟ์สไตล์นะคะอาหารการกินเป็นยังไงต้องฝึกร่างกายยังไงรวมถึงเวลาที่เราเจ็บมานะคะโดยเฉพาะอาชีพนักกีฬาเนี่ยเป็นอาชีพที่ต้องใช้ร่างกายเยอะนะคะมีวิธีทำยังไงให้ร่างกายเนี่ยรีคัฟเวอร์กลับมาฟิตกลับมาสมบูรณ์ได้เร็วที่สุดรวมถึงการฝึกสภาพจิตใจด้วยเพราะว่าแบดมินตันเนี่ยไม่ใช่เรื่องของสกิลอย่างเดียวแต่ว่าเป็นเรื่องของจิตใจที่จะต้องนิ่งนะคะสามารถรับแรงกดดันได้ทั้งในสนามแล้วก็แรงกดดันจากการแบกรับความหวังของคนทั้งประเทศนะคะไปติดตามกันค่ะตกลงได้ใส่ชุดนั้นไหมคะค่ะไม่ได้ใส่ค่ะไม่ได้ใส่เลยเหรอใช่ค่ะแล้วต้องเอาไปปะต้องใส่กระเป๋าไปไหมป้อเอาไปค่ะใช่เตรียมไปเผื่อไว้ค่ะเผื่อไว้แต่ก็ไม่ได้ใส่เลยแต่ก็ไม่ได้ใส่ใช่โอเคอยากถามในมุมของชาวบ้านหนึ่งแล้วกันอย่างล่าสุดแล้วกันอย่างโอลิมปิกที่ผ่านมาอย่างเงี้ยค่ะก่อนที่เราจะลงแข่งขันแบบนัดสำคัญอย่างเงี้ยการฝึกซ้อมมันก็คือทั้งชีวิตแต่การฝึกซ้อมสำหรับการที่จะไปตรงนั้นเลยเงี้ยนานไหมคะถ้าถามป้อคิดว่าไม่นานมากค่ะเพราะว่าก่อนไปเนี่ยประมาณ 5-6 สัปดาห์ค่ะเพราะว่าแบดเนี่ยมันไม่มีแบบออฟซีซั่นคือทุกๆแข่งทั้งปีอย่างเงี้ยแข่งทั้งปีค่ะปีนึงอ่ะก็จะเฉลี่ยประมาณ15แมตช์ค่ะก็คือทุกๆเดือนอ่ะมีแน่อย่างน้อย1แล้วก็บางทีเราก็มีแบบไปแข่ง2อาทิตย์ติดถ้าไปยุโรปอย่างเงี้ยก็จะเป็น3อาทิตย์ติดอย่างเงี้ยก็มีบ้างค่ะอย่างเงี้ยแปลว่าการฝึกซ้อมเพื่อที่จะแข่งกับฝึกแบบเมนเทนไปอ่ะมันเหมือนกันไหมคะมันคล้ายๆค่ะทุกครั้งไปแข่งมันก็ต้องเมนเทนไปด้วยเวลาไปแข่งเนี่ยเราก็ซ้อมเหมือนปกติแต่คือด้วยการสถานที่อะไรหลายๆอย่างด้วยเวลาด้วยมันอาจจะไม่ได้อำนวยความสะดวกเหมือนตอนที่เราอยู่ไทยค่ะแต่เราก็ต้องเข้ายิมเพราะมันไม่ใช่บ้านเราใช่ใช่เข้ายิมมีวิ่งอะไรเหมือนเดิมปกติแต่อาจจะไม่ได้หนักเท่าแต่แค่ต้องเมนเทนให้ได้แค่นั้นเฉยๆถ้าให้เปรียบเทียบแบบเหมือนตารางการฝึกซ้อมจากเส้นทางจากที่แบบว่าเราไต่เต้าเก็บประสบการณ์มาเรื่อยๆกับการที่แบบว่าเรามาเป็นนักกีฬาทีมชาติจริงๆอย่างเงี้ยมันแบบโปรแกรมการฝึกอะไรเงี้ยมันแตกต่างกันยังไงถ้าตั้งแต่เริ่มเลยเนี่ยคือเหมือนเราซ้อมแค่แบบวันละ2ชั่วโมงแบบหลังเลิกเรียนไปซ้อมใช่แต่คราวนี้จุดป้อเนี่ยติดทีมชาติตั้งแต่อายุ15สังกัดป้อคือ SCG แบดมินตันอะคาเดมี่ค่ะก็คือเหมือนเห็นอะไรในตัวป้อก็เลยแบบไปคุยกับทางที่บ้านพ่อกับแม่ว่าแบบเหมือนแบบอยากให้มาอยู่กรุงเทพเพื่อที่จะได้แบบดูแลในเรื่องของการฝึกซ้อมการส่งแข่งในทุกๆเรื่องมันก็จะสะดวกกว่าแล้วก็ตอนป้ออายุ14เนี่ยป้อยังเล่นเดี่ยวอยู่ค่ะแล้วป้อได้แชมป์ข้ามรุ่นก็คือรุ่นอายุไม่เกิน15แต่พออายุ15ปุ๊บเล่นข้ามรุ่นอายุ18ก็ได้แชมป์ก็เลยติดทีมชาติตั้งแต่ตอนนั้นมาก็แปลว่าตอนที่ต้นสังกัดเนี่ยแบบ
เริ่มมาคุยกับพ่อแม่เราอย่างเงี้ยค่ะว่าอยากจะให้เหมือนเราเอาจริงเอาจังแล้วก็จะผลักดันเนี่ยตอนนั้นการฝึกซ้อมมันเริ่มแบบเริ่มเปลี่ยนไปหรือยังเพื่อที่ว่าเราจะต้องแบบเหมือนไปคัดตัวเป็นทีมชาติต่อไปอะไรเงี้ยตอนนั้นมันเริ่มอินเทนส์ขึ้นหรือยังมันเริ่มแล้วเพราะว่าพอเราย้ายมาอยู่กรุงเทพปั๊บกลายเป็นว่าเราต้องซ้อมเช้าเย็นแล้วเราต้องมีความรับผิดชอบกับการเรียนด้วยใช่ก็คือตารางก็จะเป็นประมาณว่าซ้อม 5:30 ถึง 7:00 นแล้วก็ไปเรียนแล้วก็อีกทีก็คือ 5:30 ถึง 2:00 น 3:00 นบ้างเนี่ยค่ะก็จะเป็นอย่างเงี้ยเป็นรูทีนไปในทุกๆวันค่ะแล้วทุกวันเนี้ยค่ะทุกวันเนี้ยเราโปรแกรมการฝึกซ้อมเราเป็นยังไงทุกวันนี้ก็คือฝึกซ้อมก็คือจะเริ่มซ้อมคือ 8:30 ถึง 11:30 แล้วก็อีกทีก็คือบ่าย 3 หรือ 4 โมงบ้างก็เลิก 6 โมง ทุ่มนึงอย่างเงี้ยค่ะเบื่อไหมก็มีบ้างค่ะแต่มันก็ มันก็คืออาชีพเราค่ะเนาะมันก็คือเพราะบางทีเราออกกำลังกายชนิดเดียวอย่างเงี้ยเราก็ยังมีเบื่อใช่ค่ะเพราะมันเหมือนมันวนอย่างนี้มาตั้งเป็นก็เกินครึ่งชีวิตเราแล้วค่ะเพราะชมก็เข้าใจว่าในการฝึกฝนเนี่ยมันก็คงจะต้องมีอะไรบางอย่างที่มันต้องทำแบบซ้ำๆอะไรเงี้ยก็คือการฝึกซ้อมอย่างสม่ำเสมอแล้วกันค่ะแล้วก็ตัวป้อเองเนี่ยก็คือปกติเนี่ยจะมีการเขาเรียกว่า weight training fitness อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะซ้อมเป็นอังคารพฤหัสเสาร์เช้าแล้วส่วนนอกนั้นเนี่ยก็จะเป็นการเกี่ยวกับแบดทักษะแบดแล้วก็จะหยุดแค่อาทิตย์ครึ่งวันกับจันทร์ทั้งวันก็คือซ้อมคือ5 วันครึ่งแล้วกันค่ะแล้วก็หยุดอีกวันครึ่งแล้วเวลาเราออกกำลังกายอย่างเงี้ยค่ะอย่างเวลาเราเล่นเวทอย่างเงี้ยเราต้องเน้นส่วนไหนเป็นพิเศษไหมเอาจริงแบดคือมันน่าจะทุกส่วนค่ะเพราะมันเคลื่อนที่ทุกส่วนก็เน้นทั้งแบบแขนขาหลังสะโพกอะไรเงี้ยคือกล้ามเนื้อมัดใหญ่เนี่ยคือแบบเน้นหมดค่ะเพราะว่ามันมูฟทุกมันใช้ทุกส่วนของร่างกายจริงๆค่ะเคยลองเล่นกีฬาอย่างอื่นบ้างไหมคะถ้าเด็กๆเลยเคยลองว่ายน้ำค่ะแต่น่าจะไม่ชอบเลยค่ะก็เลยแบบแป๊บๆแล้วก็มาเป็นแบดเลยค่ะเมื่อกี้พูดถึงว่ามัดใหญ่แล้วมัดเล็กมีเล่นบ้างไหมคะมีค่ะก็คือเหมือนพอมัดใหญ่มันแข็งแรงแล้วแต่ถ้ามัดเล็กมันก็ต้องเสริมนิดหน่อยเพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่ามันเหมือนเป็นเส้นเยื่อเส้นใยบางๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็มีอาการบาดเจ็บได้ค่ะการออกกำลังกายมันจะมีแบบเขาเรียกอะไรนะแอโรบิกแล้วก็แอนแอโรบิกมันต่างกันยังไงอะคะคือแอโรบิกเนี่ยจะเป็นการออกกำลังกายที่ใช้ออกซิเจนค่ะก็คือต้องแฮกก็คือต้องแฮกแต่มันก็จะเป็นการใช้แบบระยะเวลานานกว่าเป็นการออกกำลังกายที่เน้นในเรื่องของการหายใจแล้วก็ให้หัวใจแล้วก็หลอดเลือดสูบฉีดส่วนแอนแอโรบิกเนี่ยก็จะเป็นการออกกำลังกายที่ไม่ใช้ออกซิเจนมันก็จะมีทั้งความหนักความเร็วแล้วก็ต้องใช้ความแข็งแรงถ้าเป็นกีฬาแบดมินตันเนี่ยจะเป็นแอนแอโรบิกค่ะเพราะว่ามันต้องมีหมดทุกอย่างนี้แล้วก็จะทำให้เกิดกรดแลคติกซึ่งกรดแลคติกเนี่ยก็จะทำให้เกิดความเมื่อยความล้าแล้วมันฝึกยังไงอะคะแอนแอโรบิกมันต้องมีความแข็งแรงก่อนใช่ไหมคะก็คือการเวทอย่างเงี้ยเราก็อาจจะเล่นน้ำหนักมากแล้วก็จำนวนครั้งน้อยแต่ถ้าเราอยากได้หนักไปอีกเราก็เพิ่มความหนักแทนแล้วก็ลดจำนวนครั้งไปอีกเพื่อให้ร่างกายได้สะสมความแข็งแรงอย่างนี้แอนแอโรบิกมันจะแฮกไหมแฮกค่ะแต่มันจะแฮกแบบแป๊บๆป่ะมันจะแฮกแบบสุดๆไปเลยแต่คราวนี้มันจะมีแบบจุดขีดสุดของเราอ่ะเราจะใช้ของป้อนเนี่ยใช้การวัดชีพจรก็จะวัดเป็นเหมือนสมมติว่าเราจับ30 ครั้งเนี่ยกี่วินาทีสมมติว่าเราวิ่ง400 เมตรสมมติว่าวิ่ง400 เมตรปุ๊บเราวิ่งเข้าในเวลาที่1 นาทีสมมติว่า1 นาทีนะคะ400 เมตร1 นาทีเราก็จะมาจับชีพจรดูว่าเต้น30 ครั้งเนี่ยได้กี่วิสมมติว่ามันออกมาเป็นแบบ9กว่า9จุดตืดวิมันก็เขาก็จะมีสูตร30 ครั้งภายในกี่วิใช่ค่ะมันก็จะมีสูตรคำนวณออกมาว่าเนี่ยอยู่ในระดับเปอร์เซ็นต์ที่เท่าไหร่ของเรา80 90ถ้า90แปลว่าโอเคถึงในขีดนี้ก็คือแบบสุดแล้วแต่ถ้าเราจะเพิ่มความหนักไปอีกก็คือเราต้องวิ่งถ้าเกินกว่านี้ก็คือหัวใจจะกระเด็นออกมาแล้วประมาณนั้นแต่ก็การซ้อมก็จะเป็นเหมือนหัวใจจะกระเด็นอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วใช่แต่ถ้าจะเพิ่มความหนักขึ้นไปอีกก็คือใน400 เมตรวิ่งให้ต่ำกว่า1 นาทีมันก็จะหนักขึ้นไปอีกเมื่อกี้บอกว่าประมาณ 5-6 สัปดาห์ใช่ไหมก่อนไปโอลิมปิกใช่ไหมคะอย่างนี้ก็เรียกว่าต้องซ้อมแบบเจ้มจนเลยไหมคะช่วง 5-6 สัปดาห์ก็เข้มข้นค่ะก็คือช่วงวีคครึ่งอะค่ะที่ใช้ความแข็งแรงค่ะแล้วก็พอก่อนแข่งมันก็จะค่อยๆเริ่มเบาเพื่อให้ตอนไปแข่งเนี่ย
ได้ใช้ความสามารถเต็มที่ เซฟร่าง ใช่ก็คือไม่เมื่อยไม่ล้าก็คือพร้อมแข่งเลยโปรแกรมการฝึกซ้อมมันจะเป็นยังไงบ้างคะช่วงนั้น ในเรื่องโอเคความแข็งแรงเราต้องสร้างตั้งแต่พื้นฐานของเราอยู่แล้วพอใกล้ๆแข่งปุ๊บก็จะมีโปรแกรมเขาเรียกว่า complex training แล้วกันค่ะก็คือ complex training เนี่ยจะเป็นการฝึกซ้อมในเขาเรียกว่าเป็นการจำลองสถานการณ์ที่ใช้ในการแข่งขันจริงก็คือมันจะเริ่มจากกำลังก่อนความแข็งแรงก่อนแล้วก็ค่อยไปความเร็วแล้วก็เป็นทักษะของแบดมินตันอันนี้คือสิ่งที่ป้อใช้ก็คือมันจะมีความทนทานการทำ3อย่างเนี้ยไปพร้อมกันคือเราไม่ได้หยุดเลยมันจะเป็นจบด้วยประมาณ1นาทีนิดๆก็คือเหมือนเราแบบว่าเราสควอตเสร็จท่านึงปุ๊บเราไปเล่นความแข็งแรงอีกท่านึงแล้วก็มาฝึกการมูฟเมนต์กระโดดวิ่งสเต็ปขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปตีแบดต่อมันก็เหมือนพวก crossfit อะไรอย่างเงี้ยอะไรประมาณใช่ค่ะในกีฬาแบดมินตันเนี่ยคือมันมีวิธีฝึกเพื่อที่จะเอาชนะขีดข้อจำกัดของตัวเองเนี่ยยังไงบ้างมันก็คือการฝึกซ้อมอย่างสม่ำเสมอค่ะเพราะรู้สึกว่าเหมือนเราซ้อมมาตลอดแต่ถ้าแบบหยุดแค่แบบ 3-4 วันอย่างเงี้ยคือเหมือนรู้ได้เลยว่าแบบดรอปลงถ้าเราแบบไม่ทำอะไรเลยมันเหมือนจะต้องเมนเทนตัวเองอยู่ตลอดเวลาใช่แค่นั้นเลยใช่อย่างเงี้ยวันอังคารเรากลับมาซ้อมเราดรอปลงนิดนึงไหมคะถ้าแค่วันครึ่งไม่เท่าไหร่ อันนั้นควรพักบ้างแล้วเรื่องของความทนทานความอึดถึกทนฝึกยังไงคะก็อย่างที่พูดไปนะคะมันก็คือ complex training ก็คือนั่นแหละมันก็ได้ความอึดถึกทนด้วยแล้วก็ในทุกครั้งเหมือนเวลาป้อซ้อมเวทเนี่ยมันจะเริ่มจากการที่เราทำเซอร์กิตเป็นฐานๆไปโอเคป้อจะมี12ฐาน12ฐานคุณพระแต่ละฐานมีท่าอะไรบ้างคะสมมุติว่าโอเคแบบว่าชาวบ้านตาดำๆอย่างเราจะฝึกได้ไหม ก็คือมันก็จะเป็นแบบตาราง9ช่องตึกใช่ค่ะตาราง9ช่องเสร็จมากระโดดแล้วก็มาเบอร์พี่ก็จะได้กำลังแบบในเรื่องของกระโดดใช่ไหมคะพอเบอร์พี่เสร็จปุ๊บก็อาจจะมีเหมือนท่ามันจะแบบไม่ได้แบบแยกเป็นเดี่ยวๆเหมือนแบบก็จะไม่ได้วิดพื้นอย่างเดียวค่ะมันจะเหมือนผสมท่าปูแล้วก็พลิกตัวมาวิดพื้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่มันจะผสมกันไปต้องทำซ้ำไปเรื่อยๆเพื่อให้มันแข็งแรงแล้วก็ถ้าจะต้องถูกมันก็จะได้ตรงจุดที่เราจะได้แต่เซอร์กิตเนี่ยเราจะเริ่มจากความเร็วก่อนแล้วก็ไปกำลังแล้วค่อยความแข็งแรงใช่ก็คืออะไรกินแรงสุดเพราะว่ากำลังกับความแข็งแรงค่ะกินแรงสุดแล้วคือแบดมินตันมันเหมือนเป็นการใช้เหมือน power เยอะด้วยค่ะมันเหมือนเป็นแบบจังหวะออกตัวแบบฟึบนึงใครเร็วกว่ากันอะไรอย่างนี้ด้วยแล้วก็โอเคอย่างเซอร์กิตเพราะเนี่ยเราก็ได้พวกแอนแอโรบิกด้วยก็คือเหมือนเราทำ15วิในแต่ละฐานก็มี2ฐานเราทำโอเคตอนแรกเราอาจจะ15วิทำพัก45วิแต่ถ้าเราอยากเพิ่มขึ้นไปอีกก็อาจจะเป็นทำ15วิแล้วก็พักอีกแค่30วิแล้วก็ทำต่อไปอยากให้แจงตารางซ้อมนิดนึงใน7วันเมื่อกี้บอกแล้วว่าจะมีเวทเทรนนิ่ง3วันใช่ไหมคะก็คือพักอาทิตย์ครึ่งวันแล้วก็วันจันทร์เต็มวันใช่ค่ะแจงได้ไหมคะอังคารถึงเสาร์อังคารเริ่มจากเวทเทรนนิ่งก่อนค่ะก็คือก็จะโอเคเริ่มจากการวอร์มยืด stretching แล้วก็มาทำเซอร์กิตอย่างที่บอก12ฐานเสร็จปุ๊บก็จะไปเวทเพื่อเพิ่มความแข็งแรงแล้วปิดท้ายด้วยการวิ่งที่จับเวลาแล้วก็ถ้าอยากจะเพิ่มความหนักให้ถึงในขีดที่เราจะต้องทะลุเพดานขึ้นไปอีกก็คือมันก็จะต้องลดความเร็วหรือเพิ่มความหนักแทนหรือเพิ่มระยะทางแทนอะไรเงี้ยส่วนมากคือเป็นยังไงคือวิ่งแบบวิ่งไปเรื่อยๆหรือว่าเป็นแบบฮิตเป็นโปรแกรมแบบฮิตถ้าวิ่งถ้าหนักสุดที่ป้อเจอนะคะก็คือแบดป้อแล้วช่วงหลังเนี่ยป้อวิ่งไม่เกิน1กิโลค่ะแต่จะใช้เวลาเป็นตัวบีบบังคับแทนใน1กิโลต้องทำเวลาใช่ค่ะก็คือจะวิ่งเป็นสมมติว่าเริ่มจาก30เมตรก่อนแล้วก็พัก1นาทีวิ่ง300เมตรต่อพัก5นาทีอย่างเงี้ยแล้วก็มาวิ่ง1กิโลใช่แล้วก็ improve เรื่องของเวลาไปเรื่อยๆใช่ค่ะก็จะเป็นการเพิ่มอย่างนี้แทนก็คล้ายๆฮิตแหละเนาะก็ประมาณใช่แล้วก็ตอนบ่ายก็จะเป็นการฝึกแบดค่ะสกิลของแบดก็แบดด้วยเล่นประเภทคู่ด้วยคู่ผสมด้วยมันก็จะมีเรื่องของทีมเวิร์กเข้ามาเกี่ยวข้องในการหมุนลูกนี้ใครตีลูกนี้จะเป็นหน้าที่ใครเพราะแต่ละคนจะมีหน้าที่ไม่เหมือนกันอยู่แล้วแต่มันจะต้องส่งเสริมกันแล้วก็ถ้าเราเป็นเรื่องของการฝึกก็จะมีแบบทุกลูกเลยค่ะมันจะมีทั้งลูกตบลูกดาดลูกเซฟแต่พอมาเล่นถึงจุดเนี้ยมันจะเป็นการแบบใส่ใจในรายละเอียดในจุดที่
เวลาเราตีเนี่ยเราอยากจะบังคับลูกไปลงตรงไหนในทิศทางไหนมันจะเป็นอีกสเต็ปหนึ่งไม่ใช่แค่ตีโดนค่ะมันจะต้องแบบตีและคิดเพื่อให้ฝั่งตรงข้ามเราเคลื่อนที่ด้วยอย่างเงี้ยอย่างที่ป้อบอกว่าการที่เราจะต้องรับลูกในลักษณะต่างๆมันมีลูกอะไรบ้างนะเวลาที่มันมามีดาดค่ะดาดก็คือเหมือนขนานแปลว่าคนที่ส่งมาให้จากฝั่งตรงข้ามก็คือต้องส่งแต่อย่างเงี้ยมาให้เราฝึกเรื่อยๆอย่างเงี้ยหรอมันเป็นเขาเรียกว่าผสมกันดีกว่าจะไม่ได้แบบจะให้เดาไม่ได้ว่าจะเป็นลูกอะไรมาอย่างเงี้ยหรอก็คือสมมติว่าเราออกโปรแกรมเป็น2-2ใช่ไหมคะตีคู่2-2ฝั่งหนึ่งบุกฝั่งหนึ่งรับฝั่งหนึ่งบุกก็คือจะมีตบตัดอีกฝั่งหนึ่งคือรับมันก็จะเป็นลูกขึ้นใช่ไหมคะแต่มันก็ต้องคิดอีกว่าไอ้คนรับเนี่ยจะทำยังไงให้กลับมาเป็นบุกใช่แล้วเวลาเราฝึกนี่ฝั่งตรงกันข้ามนี่ก็คือเป็นนักกีฬาที่ฝึกกับเราหรือว่าเป็นโค้ชเป็นนักกีฬาที่ฝึกกับเราค่ะก็คือคนที่ไปแข่งด้วยกันตลอดนี่แหละค่ะก็คือในสังกัดเราวันอังคารละวันอังคารหมดยังวันอังคารก็ที่จริงมันจะเป็นอย่างนี้แล้วว่าวันพุธจะเป็นแบดทั้งวันก็แล้วแต่ว่าในแต่ละวันก็เน้นอันนี้เน้นเรื่องดาดวันต่อมาอาจจะโค้ชมีปล่อยลูกให้บ้างปล่อยคือเหมือนให้เรารู้สปีดของลูกคือโค้ชเขาจะไม่ปล่อยให้แบบเรารู้หรอกว่าเหมือนแบบเราเดาทิศทางไม่ถูกว่าเราจะเจออะไรลูกนี้จะเป็นยังไงใช่เขาก็จะเหมือนดักทางเรานิดนึงอะไรเงี้ยเพื่อให้พอเกิดสถานการณ์จริงขึ้นมามันต้องแก้ไขสถานการณ์ให้ได้ก็จะมีปล่อยลูกแล้วก็มีตีแบบนี้ค่ะไปทุกๆวันแล้วก็วันพฤหัสก็โอเคเริ่มจากเวทก็มาทำเหมือนเดิมค่ะเวทแล้วก็สกิลแบดศุกร์ก็จะเป็นแบดเช้าแบดเย็นแล้วก็เสาร์เป็นเวทแบดแล้วก็อาทิตย์เป็นแบดค่ะแบดเช้าแบดครึ่งวันใช่แบดครึ่งวันวนไปใช่ค่ะต่อให้แต่ละคนจะแบบว่าฝึกมาหนักหน่วงอะไรยังไงแค่ไหนนะแต่ละคนเนี่ยเกิดมามันก็จะมีข้อจำกัดมีสรีระรูปร่างอะไรเงี้ยที่มันแตกต่างกันออกไปอย่างของป้อเนี่ยมีข้อจำกัดอะไรไหมคะของตัวเองคือป้อคิดว่าของป้อเนี่ยไม่ได้มีข้อจำกัดอะไรเพราะว่าป้อก็รู้สึกว่าป้อปกติก็ไม่ได้สูงแล้วก็ไม่ได้อยู่กลางๆแล้วกันค่ะแบบมาตรฐานทั่วไปก็เลยรู้สึกว่าอันเนี้ยสูงไปนี่เป็นอุปสรรคไหมคะสูงไปก็เป็นอุปสรรคแต่ก็มีข้อดีแล้วก็มีข้อเสียคนที่สูงเนี่ยก็อาจจะดูเก้งก้างแต่เขาได้เปรียบเรื่องความยาวแต่ถ้าคนสูงบางคนถ้าเบสิกดีอะไรดีมันก็ทุกอย่างมันก็จะดูสมูทอาจจะไม่ได้ดูเก้งก้างก็คือสามารถแบบโอเคคอร์ดนึงแหละยืนคนเดียวก็เต็มแล้วค่ะ9ทีเดียวก็ถึงแล้วส่วนถ้าอีกมุมนึงก็คือคนที่ไม่สูงเขาอาจจะมีในเรื่องอื่นมาทดแทนค่ะก็คือเหมือนในเรื่องของความเร็วกีฬาแบดมินตันมันเป็นกีฬาที่สามารถลดความสามารถของคู่ต่อสู้ได้ไม่ว่าใครจะสรีระไหนคือเราสามารถลดได้ถ้าอย่างนั้นต้องถามว่าข้อได้เปรียบของป้อคืออะไรถ้าอย่างนั้นข้อได้เปรียบของป้อเหรอคะป้อเป็นคนที่มีความเร็วแล้วกันค่ะมีความเร็วแล้วก็สามารถแบบโอเคในเรื่องของป้อตีคู่ผสมใช่ไหมคะมันก็เลยสามารถที่จะช่วยกันที่เป็นทีมเวิร์กกันมันเลยมีความสมูทอยู่ในตัวด้วยคือเราก็ต้องทันคู่ของเราก็ต้องทันด้วยใช่ค่ะแล้วเรื่องของอาหารนะคะช่วงฝึกซ้อมก็ควบคุมด้วยตัวเราเองค่ะก็มีหลักโภชนาการก็คือถ้าเอาปกติทั่วๆไปเลยก็คือทานอาหารให้ครบ5 หมู่แหละค่ะแล้วเราก็ดูแลตัวเองเรื่องน้ำหนักอะไรเงี้ยมีผลไหมคะเรื่องน้ำหนักถ้ากีฬาแบดมินตันไม่มีผลค่ะเพราะว่ามันไม่ได้กีฬาที่แบบต้องใช้น้ำหนักเป็นเกณฑ์เพื่อเล่นแต่เราก็ต้องคล่องตัวไหมเราก็คล่องค่ะบางคนสมมติว่าแบบบางคนอาจจะไม่คล่องแต่แบบฝีมือดีก็มีค่ะบางคนคล่องด้วยฝีมือไม่ดีก็มีค่ะมันมีแบบหลายแบบในกีฬาแบดมินตันแข่งเสร็จทานอะไรคะแข่งเสร็จเหรอคะส่วนใหญ่ป้อจะโอเคกล้วยค่ะมีขนมปังถ้าวันไหนหนักมากก็จะมีทั้งกล้วยทั้งขนมปังแต่ระหว่างแข่งก็จะมีกินเกลือแร่ค่ะดื่มเกลือแร่ไม่นึกว่าแบบแข่งเสร็จแล้วจะทานอะไรเจ๋งจริงๆแบบว่าอยากทานมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยถ้าแข่งเสร็จแบบถ้าสมมติว่าแบบทันทีเลยก็จะเป็นกล้วยกับขนมปังแต่ถ้าแบบโอเคถ้ามันหนักจริงๆมื้อใหญ่ก็ไหนก็ใหญ่ค่ะก็กินเต็มที่ค่ะเมื่อกี้พูดถึงเรื่องกล้วยเพราะจริงๆก็เห็นว่ามีนักกีฬาหลายคนเหมือนกันเขาจะทานกล้วยก่อนลงแข่งหรือว่าระหว่างแข่งขันอะไรเงี้ยมันมีทั้ง2 อย่างสมมุติว่าโอเคแบดของพวกเนี่ยเวลาแข่งบางทีเราไม่รู้ว่าคู่ข้างหน้ามันเป็นเหมือน follow by อะค่ะก็คือคู่แรกเสร็จเราสมมติว่าแข่งคู่ที่2ใช่ไหมคะคู่แรกเสร็จเราไม่รู้ว่าคู่แรกตีกี่นาทีตี30 นาทีชั่วโมงนึงอันนี้เราไม่รู้ตัวเราต้องวอร์มรอก่อนสมมติว่าเราวอร์มรอเราใช้เวลาวอร์ม1 ชั่วโมงแต่คราวนี้เขาบังเอิญตี1 ชั่วโมงครึ่งเราเกิดหิวก็ต้องกินแล้วก็กินกล้วยอย่างเงี้ยค่ะใช่เห็นว่ากล้วยมันจะมีอะไรนะที่มันช่วยเรื่องตะคริวเรื่องอะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหมใช่ค่ะมันก็ช่วยแล้วมันเป็นพลังงานที่เราแบบ
สามารถใช้ได้ในทันทีด้วยใช่ เรื่องนอนนะคะเป็นคนนอนเก่ง อ๋อ ใช่คนนอนเก่งก็นอนให้พอแหละค่ะก็อย่างก็6-8แหละค่ะเป็นปกตินอนดึกไหมคะปกตินอนดึกไหมมีบ้างค่ะแต่ก่อนก็ประมาณสัก4 ทุ่มเดี๋ยวนี้ก็อาจจะมี5 ทุ่มบ้างอะไรเงี้ยแต่เป็นนักกีฬาก็น่าจะตื่นเช้าอยู่แล้วเนาะใช่ค่ะตื่นก็7 โมง7 โมงครึ่งค่ะประมาณอันเนี้ยคิดว่านักกีฬาทุกคนต้องเจอเพราะว่ากีฬาเนี่ยมันก็จะมีแล้วแต่ประเภทนะแต่มันก็จะมีการใช้อวัยวะส่วนเดิมๆรีพีทซ้ำๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะทำให้เกิดการบาดเจ็บได้ของนักแบดนี่ยอดฮิตคืออะไรคะยอดฮิตป้อคิดว่าน่าจะเป็นเข่าค่ะใช่แล้วของป้อเป็นเข่าป้อเป็นเข่าค่ะก็คือปี2017ที่ซีเกมมาเลเซียค่ะก็คือวันนั้นเป็นแมตช์สุดท้ายเลยที่ป้อมันต้องจึกๆๆๆอย่างงี้มันไม่ได้เป็นข้างหน้าค่ะมันเป็นถอยหลังส่วนใหญ่จะเป็นโอเวอร์เฮดถอยหลังค่ะใช่แล้วก็มันจะพลิกโดยไม่รู้ตัวแล้วก็วันนั้นก็คือเหมือนเป็นแมตช์สุดท้ายของป้อแล้วกันค่ะที่จะต้องชิงใช่วันนั้นก็ชิง2 ประเภททั้งคู่ผสมทั้งหญิงคู่โอเคคู่ผสมชิงไปก่อนแล้วได้แชมป์แล้วก็ต้องชิงหญิงคู่แล้วก็รู้ตัวเองแหละว่าที่มันเกิดขึ้นเพราะอะไรมันจังหวะนั้นมันรู้เลยใช่ไหมไม่ได้จังหวะที่ล้มแต่คือมานั่งวิเคราะห์ตอนหลังตั้งแต่พอมันล้มไปแล้วเรามาคิดว่ามันเกิดจากอะไรเพราะเนื่องด้วยว่าไปแข่งซีเกมเนี่ยมันมีทั้งประเภททีมแล้วก็บุคคลมันใช้เวลาแข่ง10 วันแล้วด้วยตอนนั้นเนี่ยก็รู้สึกว่าโอเคการเดินทางมันยากด้วยแล้วรถเขามีให้แบบไม่ได้เพียงพอก็คือแบบว่าออกไปแบบเช้า7 โมงครึ่งทุกวันกลับ 1 ทุ่มทุกวันอยู่อย่างเงี้ยก็คือใช้ร่างกายหนักใช้ร่างกายเยอะค่ะแล้วก็รู้สึกว่าโอเคมันก็บวกกับล้าสะสมอาจจะแล้วก็พักผ่อนไม่เพียงพอก็เลยคิดว่ามันเลยทำให้เกิดจังหวะอะไรแบบนี้ขึ้นมาแล้วเกี่ยวด้วยไหมว่าเราแข่งหลายรายการด้วยเกี่ยวค่ะเพราะลงทุกวันเลยค่ะ10 วันใช่ค่ะเพราะทุกวันก็นั่นแหละพอล้มมาก็คือเอ็นไขว้หน้าขาดค่ะกลับมา MRI ให้ทางโรงพยาบาลกรุงเทพเป็นคนดูแลใช่ไหมหมอพันเทพก็หาวันปุ๊บนัดผ่าเลยตอนแรกก็รู้สึกแบบกลัวเพราะว่าไม่เคยความรู้สึกว่าจะแบบเราจะกลับมาไม่ได้เท่าเดิมตอนแรกมีค่ะแต่คือด้วยมันมีแค่แวบเดียวแต่ความรู้สึกกลัวแล้วก็ตื่นเต้นมากกว่าโอเคแต่ตอนป้อล้มป้อรู้สึกว่าป้อไม่เป็นไรใช่แล้วแต่คราวนี้ตอนอยู่ในสนามเขาก็มีแพทย์สนามมาแล้วเขาก็เหมือนให้ป้อขยับขางอเข้างอออกป้อก็โอเคงอก็พยายามงอแต่มันจังหวะงอไม่เข้าแต่พองอเข้าปุ๊บได้ยินเสียงก๊อกป้อก็คิดว่าอุ๊ยเข้าล็อกก็เลยตีต่อพอตีต่อปุ๊บปวดแล้วก็สักพักตีได้สัก2 แต้มแล้วก็แบบยืนไม่ไหวแล้วก็เลยพอมาเช็คก็เลยมารู้ว่าเอ็นไขว้หน้าขาดก็ผ่าเลยแมตช์นั้นก็คือแข่งไม่จบก็แข่งไม่จบใช่ค่ะก็กลับมาก็รีแฮบเลยก็ผ่าพอผ่าเสร็จปุ๊บก็ไม่ได้เดิน3 เดือนค่ะก็คือใช้ไม้ไม่ลงน้ำหนักข้างที่ผ่าก็ถือว่านานพอสมควรค่ะแต่พอข้างนี้ไม่ได้ใช้คือข้างซ้ายก็คือจะรีบไปเลยแต่คือได้ข้างขวาแทนได้กำลังข้างขวาแทนเราก็จะมีท่าอะไรแปลกๆเกิดขึ้นนะตอนนั้นบ้างที่ทำให้เกิดความแข็งแรงด้านขวาก็มาเป็นข้อได้เปรียบตอนที่เรากลับมาแข่งอีกทีเห็นบอกว่าใช้เวลา8 เดือนใช่ไหมกว่าจะกลับมาได้ 100% ใช่ค่ะทำอะไรบ้างฟื้นฟูร่างกายยังไงตอนนั้นไปโรงพยาบาลทุกวันก็คือจะแบบออกไปตั้งแต่7 โมงทำ8 ถึง 10 โมงก็จะเป็นการกระตุ้นไฟฟ้าเขาก็จะให้เราเกร็งกล้ามเนื้อแล้วก็มีเลเซอร์เพื่อลดไม่ให้เลือดมันคลั่งอยู่ในนี้ค่ะเพราะถ้าเลือดมันคลั่งปุ๊บเหมือนเขาบอกว่ามันจะต้องเจาะเพื่อเอาเลือดออกก็กลัวก็เลยทำทุกทางที่ยังไงก็ได้อยากเจาะแล้วอย่างนี้ตอนผ่าไม่กลัวตอนผ่ากลัวแค่ตอนบล็อกหลังไม่ได้หลับใช่ไหมบล็อกหลังยังไม่คือเขาบล็อกด้วยหลับด้วยแต่ป้อบอกว่าถ้าจะบล็อกหลังป้อขอหลับก่อนนะแต่เขาให้ป้อเอียงรอป้อก็กลัวตั้งแต่ตอนเอียงรอแล้วแต่สุดท้ายโอเคป้อหลับก่อนแล้วเขาค่อยบล็อกค่ะก็แต่มันฟินนะวางยาใช่ค่ะมันอยู่ดีมันไปเลยมันเลิศเหมือนกันนะใช่แล้วก็โอเคค่ะแล้วก็เริ่มจากตรงนี้เสร็จปุ๊บเขาก็จะมีท่าบริหารให้มาก็มีเข้าเครื่องเหยียดงอค่ะคือเหมือนกับว่าเราต้องงอให้สุดด้วยแล้วก็เหยียดให้สุดด้วยแล้วมันเจ็บไหมตอนงอเจ็บค่ะมันเป็นเครื่องที่แบบบังคับเราเลยว่าเราได้เท่านี้เราต้องเหมือนต้องฝืนตัวเองเพื่อให้ไปถึงจุดนึงเพราะว่าถ้าเราไม่มีเครื่องเนี่ยคือเราก็จะไม่ยอมงอไปถึงจุดที่เราเจ็บอย่างเงี้ยถูกไหมใช่แต่ป้อก็ว่าป้อฝืนพอสมควรอยู่บ้านป้อก็ทำค่ะอยู่ที่โรงพยาบาลป้อก็ทำเพราะว่าก็อยากหายใช่แต่ก็แบบเหมือนแบบอยากกลับมาเล่นให้ไวที่สุดดีกว่าค่ะใช่ก็เลยเหมือนฝืนตัวเองเยอะอยู่พอสมควรค่ะแล้วก็พอสักพักพอสัก3 เดือนเขาให้เดินได้เขาก็ให้ใช้เครื่องเหมือนเทรดมิลค่ะแต่มันจะมีตัวเขาเรียกว่าพยุงเป็นลมเป่าลมอยู่ข้างในแล้วก็พยุงเราเดินอันนี้ก็จะเป็นช่วงเช้าที่เราทำประมาณนี้ค่ะแล้วก็ตอนบ่ายก็
พอเราทำขาที่โรงพยาบาลเสร็จใช่ไหมก็ตอนบ่ายก็มาเล่นเวทที่ SCG ค่ะก็คือมาเวทแขนอะไรเงี้ยเล่นท่อนบนรอไปก่อน เล่นท่อนบนรอไปก่อนใช่แล้วก็จบด้วยการที่แช่น้ำค่ะแช่น้ำเหมือนแบบแช่สัก5 นาที7 นาทีแต่แช่แต่น้ำเย็นค่ะเพื่อแบบลดอาการอักเสบอะไรเงี้ยก็คือแช่น้ำแข็งใช่ไหมแช่น้ำแข็งเป็นบ่อน้ำเย็นเลยค่ะที่ขอนจะมีบ่อน้ำร้อนบ่อน้ำเย็นแต่ด้วยเพิ่งผ่าก็คือแช่น้ำอุ่นไม่ได้ค่ะก็เลยแช่แต่น้ำเย็นอาหารนะคะตอนที่ผ่าเนี่ยกินเขาบอกว่าให้กินคอลลาเจนเขาบอกว่าเอ็นกวางมีคอลลาเจนสูงมีคนแนะนำมาก็เลยกินเอ็นกวางใช่อันนี้เป็นแบบสายแบบจีนๆหน่อยปะหรือว่าเป็นไม่แต่เป็นเอ็นกวางที่อร่อย คือเอ็นกวางมันจะมีความคาวแต่มันจะมีร้านนึงที่ทำแล้วเขาทำเป็นต้มแซ่บอะค่ะก็คือกินแบบอย่างเงี้ย3 เดือนค่ะทุกวันค่ะกินจนรู้สึกแบบกลืนไม่ลงค่ะเหมือนแบบเอียนไปเลยทุกวันนี้ยังจำความรู้สึกนั้นได้เลยค่ะเขาไม่มีแบบว่าสกัดแบบเป็นแคปซูลอะไรเงี้ยไม่มีเลยไม่มีแต่มีเหมือนแบบเขาเรียกว่าเหมือนยาทาเอ็นกวางอะไรเงี้ยก็มีแต่ไม่รู้มันช่วยอะไรหรือเปล่ามันจะออกรสมิ้นๆหน่อยอย่างเงี้ยค่ะแต่ส่วนใหญ่ก็คือกินเอ็นกวางกับคอลลาเจนเป็นหลักค่ะแล้วก็กินเขาเรียกว่าอะไรนะเล้งค่ะเล้งนอกจากเข่ายอดฮิตเจ็บเยอะสุดมีอะไรอีกคะของนักแบดมีหลังค่ะแล้วก็ส่วนมากจะข้อเท้าพลิกบางทีสนามมีเหงื่อแล้วเหยียบปุ๊บแล้วลื่นอย่างเงี้ยอันนี้แล้วแต่คนแต่ล่าสุดอันเนี้ยที่ป้อเอ็นค่อยหน้าขาดคือปี2017ใช่ไหมแต่ล่าสุดปีที่แล้วก็เพิ่งเอ็นกล้ามเนื้อฉีกด้านขวาคนละข้างกันก็เหงื่อเหรอคะอันนั้นก็อันใช่นั้นลื่นค่ะลื่นแล้วเหมือนพยายามฝืนตัวเองกลับมาแล้วมันจะมีแบบแป๊บนิดนึงก็ได้ยินเสียงก๊อบนิดนึงค่ะแต่ก็อันนี้ถือว่าไม่หนักมากก็สักเดือนนึงค่ะที่โอเคขึ้นบางคนวอร์มไม่ดียืดไม่ดีแล้วจังหวะเราต้องกระชากมันก็เจ็บไม่รู้ตัวพูดถึงว่าในสภาพที่เราแบบปกติแล้วไม่ใช่ตอนที่เราแบบว่าเยียวยารักษาตัวแล้วแต่ว่าตอนที่เราต้องซ้อมหนักหรือว่าอย่างที่ป้อบอกแข่งทุกเดือนใช่ไหมอย่างน้อยก็คือต้องมีเดือนละแมตช์ครับหรือแม้แต่เวลาที่เราไปตอนนั้นนะที่เราเจ็บก็คือมันลงหลายๆสนามติดต่อกันอะไรเงี้ยนักกีฬาเขามีวิธีฟื้นฟูร่างกายยังไงบ้างให้มันกลับมาในสภาพที่แบบมันฟิตแล้วมันสมบูรณ์เร็วที่สุดก็ถ้าจริงที่ป้อไปแข่งนานสุดคือ3 เดือนช่วงโควิดค่ะก็คือไม่ได้กลับไทยเลย3 เดือนแข่งไปทั้งหมดประมาณ9 ทัวร์นาเมนต์ค่ะ9 ทัวร์นาเมนต์ก็คือทัวร์นาเมนต์นึงถ้าตีถึงเข้าชิงก็5 รอบค่ะทัวร์นาเมนต์ละ5 รอบก็let's sayว่าตีละ45 แมตช์ประมาณนั้นแต่ตอนนั้นก็เยอะค่ะเยอะใช่ค่ะเยอะมากเราก็ใช้การเหมือนในแต่ละทัวร์นาเมนต์เนี่ยเขาจะมีน้ำแข็งให้ก็หอบน้ำแข็งกลับโรงแรมค่ะแล้วก็เอาลงอ่างแล้วก็แช่กันกับใช้การนวดมีเครื่องมือหรือว่ามีอุปกรณ์อะไรที่แบบว่าเราพกใส่กระเป๋าใช่ไหมเดี๋ยวนี้เขามีนี้ด้วยค่ะมีโรที่แบบเป็นแบบช่วยที่เราต้องนั่งทับหรือว่าอะไรอย่างที่มันอันนั้นนะคะใช่แล้วก็มีปืนเดี๋ยวนี้เขามีปืนนวดใช่ค่ะก็ใช้พกไปค่ะช่วยได้ใช่ไหมช่วยได้ค่ะไม่มีคนนวดก็นวดตัวเองสลับกันนวดแล้วสภาพจิตใจของนักกีฬาอย่างเงี้ยค่ะเขาบอกมีโปรแกรมที่แบบว่าจะต้องแบบว่าพูดคุยกันบรีฟกันอะไรเงี้ยกับนักจิตวิทยาอะไรเงี้ยมีไหมคะมีบ้างค่ะก่อนแข่งเนี้ยก็มีคุยกับนักจิตวิทยาบ้างค่ะแต่ส่วนใหญ่ของป้อทางทีมป้อก็จะเป็นเน้นในเรื่องของสมาธิสติหรือว่าแบบเราไปสวดมนต์เดินจงกรมอะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกอย่างเนี่ยพอเราเกิดขึ้นแบบไปแข่งในสถานการณ์จริงมันก็อาจจะมีสติหลุดบ้างกระเจิงบ้างใช่เพราะว่ากีฬาแบดมินตันมันเป็นแค่แบบเสี้ยววิเลยค่ะลูกไปลูกมาเราไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดตอนไหนใช่แต่ขนาดเราฝึกหนักมากๆแล้วมันก็มีหลุดได้ใช่ด้วยสถานการณ์ที่มันกดดันมันบีบบังคับเราด้วยเหมือนล่าสุดที่มันมีเป็นไวรัลที่เป็นนักกีฬาคนหนึ่งเขาแข่งอะไรนะกระโดดปะที่แบบว่าเหมือนนางรอแบบว่านักกีฬาคนอื่นแล้วนางก็แบบกระโดดสูงใช่ปะที่แบบว่านอนรอเพื่อนไปเลยจ้านอนแต่คือนางบอกว่าจริงๆก็คือเหมือนก็คือเขาทำสมาธิเขาอะไรอย่างเงี้ยพวกก่อนแข่งพวกก็มีค่ะทำสมาธิก่อนลงก็ไหว้เจ้าที่เจ้าทางบ้างใช่ค่ะทีนี้ไม่พูดถึงเรื่องนี้ไม่ได้เรื่องของความกดดันเนาะที่เราแบบว่าแบกรับความหวังของแฟนๆของคนทั้งประเทศอะไรเงี้ยเรามีวิธีการที่จะเอาชนะความกดดันหรือว่ากระแสดราม่าความวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆอะไรเงี้ยยังไงไม่ให้มันมีผลต่อจิตใจของเราจนฟอร์มมันตกเอาปกติเลยค่ะส่วนใหญ่ทุกคนเล่นกีฬาแล้วก็มาอยู่จุดเนี้ย
มันมีความคาดหวังมีความกดดันที่เราอยากจะชนะอยู่แล้วแต่ด้วยโอเคเราก็ต้องมีประสบการณ์ที่ผ่านมาว่าครั้งที่แล้วสมมติว่าถ้าโอลิมปิกครั้งที่แล้วเราเป็นยังไงเรากดดันมากเกินไปเราเครียดมากเกินไปมันทำให้เราเล่นออกมาได้ไม่เต็มที่ใช่ครั้งนี้ก็พยายามปรับเปลี่ยนให้ว่าเล่นให้มันผ่อนคลายเล่นให้ enjoy ให้มันสนุกที่สุดมันยากนะมันยาก แต่มันต้องพยายามเรื่องของแฟนๆเนี้ยเราก็เข้าใจว่าเขาก็อยากให้เราได้เราเองก็อยากได้เรารู้ตัวเองอยู่แล้วว่าเราอยากได้เหมือนกันเราก็โอเคมันก็ต้องจัดการกับสภาพจิตใจตัวเองเอาจริงๆก็รู้สึกว่าทั้งในเรื่องจิตใจเนี่ยมันยากกว่าเรื่องของร่างกายมันยังฝึกได้มันทักษะอะไรเงี้ยเราไม่ได้แพ้ชาติใดในโลกหรอกแต่สภาพจิตใจด้วยอะไรเงี้ยเราอาจจะโอเคอาจจะจัดการตัวเองยังไม่ดีพอหมายความว่าในสนามการแข่งขันจริงๆอย่างเงี้ยไอคนที่มันจิตแข็งมันก็ได้เปรียบใช่ค่ะถึงแม้ว่าสภาพร่างกายอาจจะแบบว่าเสียเปรียบกว่าเล็กน้อยอะไรเงี้ยแต่ถ้าจิตแข็งก็แบบว่ามีผลมากๆใช่ค่ะใช่อันนี้จริงอันนี้จริงค่ะแต่ป้าคิดว่าสภาพจิตใจน่าจะเป็นหลักมากกว่าเพราะว่ามันบางทีเราหลุดยาวเลยแต่ถ้าแบบบางทีหลุดปุ๊บแล้วบางคนกลับได้เร็วกว่าอันเนี้ยก็คือได้เปรียบแล้วอย่างนี้มันจะฝึกยังไงคิดว่าทุกคนต้องมีประสบการณ์และผ่านอุปสรรคตรงนั้นมาก่อนจะมาถึงตรงเนี้ยมันต้องเจ๊งมาก่อนมันต้องใช่มันต้องมีอะไรสักอย่างโดนมาก่อนเหมือนแบบมันถึงจะได้รู้ว่าเฮ้ยแกแบบว่าอย่าสติแตกสิวะมันต้องมีความฟีลนั้นใช่ค่ะมันต้องผ่านฟีลนั้นเหมือนป้อถือว่าบางทีป้อแบบตั้งใจซ้อมมากๆแล้วพอแข่งแบบรอบชิงเราแพ้แบบแต้มเดียวอย่างเงี้ยแค่2แต้มบางทีเหมือนเราแบบเฟลไปเลยเราเฟลไปเลยแต่ด้วยกีฬาเราก็ต้องแบบก็มีแบบกำลังใจจากครอบครัวคนข้างๆก็เหมือนแบบมันเฟลได้ไม่นานเพราะชีวิตมันทุกคนมันต้อง move on แล้วเดินต่อเพื่อที่จะข้ามอุปสรรคที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยให้ได้ก็โชคดีที่เรามีซัพพอร์ตที่ดีด้วยใช่ค่ะเป้าหมายแมตช์ต่อไปค่ะเป้าหมายแมตช์ต่อไปจริงๆก็ป้อก็จะมีแข่งในทุกๆเดือนอยู่แล้วก็คือทำให้เต็มที่แล้วก็รักษามาตรฐานตัวเองรักษาร่างกายตัวเองให้ดีที่สุดดีกว่าค่ะแล้วก็คิดว่าจะพยายามไปโอลิมปิกครั้งหน้าให้ได้ค่ะที่ LA ใช่ LA เราชอบ LA มากเลยเป็นเมืองที่เราชอบมาก vibe มันดี ฝากติดตาม On the Way with ชมด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะทั้งทาง YouTube แล้วก็ Facebook นะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากทาง Live. ค่ะขอไลค์รัวๆเลยนะคะ